사랑하는 여러분, 오늘 본문 5절에 보면 이런 말씀이 나옵니다. 그들은 잠깐 잠자는 것 같으며 아침에 돋는 풀 같으니라. พี่น้องที่รับนะครับในข้อที่5ในบทนี้แหละขอประทานตอนนี้เนาะเราพบถ้อยคำหนึ่งว่าเขาเป็นเหมือนความฝันเมื่อตื่นขึ้นเป็นเหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในเวลาเช้าในข้อที่5พูดถึงเรื่องนี้นะ 성경은 우리의 인생을 이렇게 평가합니다. อันนี้คือวิธีที่พระคัมภีร์ประเมินชีวิตของมนุษย์เนาะ 잠깐 자는 것 같고 아침에 돋는 풀과 같은 인생이다라고 말합니다. ชีวิตก็เหมือนกับการหลับเพียงชั่วครู่เนาะเหมือนหญ้าที่งอกขึ้นในตอนเช้านะฮะ 우리 인생이 얼마나 짧고 얼마나 덧없는지에 대해서 우리에게 말해주고 있어요. เป็นคำบรรยายที่ชัดเจนถึงความสร้างและชั่วคราวของชีวิตของเรานะ 2026년도를 시작한 지 얼마 되지 않은 것 같은데 벌써 송두환이 되었습니다. เช่นเรารู้สึกว่าเราเพิ่งเริ่มต้นปีใหม่2026เท่านั้นแต่เดือนกุมภาก็ผ่านไปแล้วนะ 시간이 얼마나 정말 빠르게 지나가는지 모르겠습니다. ฉะนั้นเวลาก็เคลื่อนไปอย่างรวดเร็วมากนะ 우리의 인생도 그렇게 빨리 지나가는 것 같습니다. เช่นเดียวกันชีวิตของเราก็ไม่เหมือนกันอะไรมีเยอะแยะเลยเนาะ 하루하루 시간이 느리게 가는 것 같은데 어느새 시간이 훌쩍 지나버린 거예요. ในแต่ละวันนะครับดูเหมือนว่าเวลาจะผ่านไปช้าแต่ก่อนที่เราจะรู้ตัวเวลาก็ผ่านไปแล้วนะ 우리 인생이 훅 지나간 것처럼 느껴집니다. ในทันใดนั้นนะครับเราก็ตระหนักว่าชีวิตได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะนี่คือความเป็นจริง 왜 그럴까요? ทำไมเป็นเช่นนี้ 우리가 체험하는 시간은 객관적인 시간이 아니라 체험적인 시간이기 때문이에요. เพราะเวลาเป็นสิ่งที่เราสัมผัสไม่ใช่เป็นเวลาเชิงวัตถุเนาะไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราสัมผัสเชิงวัตถุแต่เป็นเวลาเชิงประสบการณ์นะ 가까이서 체험할 때는 시간이 느리게 가는 것처럼 느껴져요. เมื่อเราอยู่ใกล้ช่วงเวลานั้นเวลาจะรู้สึกช้านะ 그런데요, 한 걸음 물러서서 보면 시간이 너무 빠르게 지나가는 것처럼 느껴져요. แต่เมื่อเราถอยออกมาแล้วก็มองดูชีวิตโดยรวมแล้วรู้สึกว่าเรากับว่าเหมือนกับว่าผ่านไปอย่างรวดเร็วถ้าเรามองอีกกลับไปอีกครั้งหนึ่งนะ 같은 공간, 같은 시간 속에서도 사람마다 느껴지는 체험하는 시간은 다 다르게 느껴집니다. แม้อยู่ในสถานการณ์ที่เวลาเดียวกันแต่ผู้คนก็รับรู้เวลาแตกต่างกันนะ 어떤 사람에게는 빨리 지나가는 것처럼 느껴지고 어떤 사람에게는 천천히 느리게 지나가는 것처럼 느껴지는 거죠. สำหรับบางคนเนาะเวลาผ่านไปเร็วมากสำหรับบางคนก็ดูเหมือนช้า 그래서 한 가지 모두가 동의할 것은 참 우리의 인생은 빨리 지나간다는 거예요. แต่สิ่งหนึ่งที่เราทุกคนเห็นตรงกันก็คือชีวิตผ่านไปอย่างรวดเร็วเนาะ 오늘 본문 속에 있는 시편 90편은 성경 전체에서 모세가 지은 유일한 시 가운데 하나예요. สดุดีบทที่90ซึ่งที่เราอ่านในวันนี้เนาะมีลักษณะพิเศษในพระคัมภีร์ทั้งหมดเป็นสดุดีบทเดียวที่โมเสสเป็นผู้เขียนนะ 모세는 모세 오경을 기록했지만 시를 지은 것은 이 시편 90편 하나에 나와요. ความจริงโมเสสเป็นผู้เขียนหนังสือ5 เล่มแรกของพระคัมภีร์แต่สดุดีบทนี้ก็เป็นบทเดียวที่ระบุว่าโมเสสเป็นผู้แต่งเนาะ 많은 성경학자들이 이 시기 시편 90편을 지은 이 시기가 민수기 14장 즉 12정탐꾼 사건 전후에 기록되어진 것으로 추정하고 있어요. นักวิชาการหรือผู้เชี่ยวชาญพระคัมภีร์เชื่อว่าสดุดีบทนี้เขียนขึ้นประมาณช่วงกดวิถีบทที่14ก่อนนะหรือหลายเหตุการณ์สายลับ12คนที่เข้าไปสำรวจในคานาอันเนาะ 이스라엘 백성들이요 가나안 땅을 정탐하고 돌아와서 하나님을 원망하기 시작합니다. ชาวอิสราเอล12คนเนี่ยไปสำรวจแผ่นดินคานาอันไปสอนแนมเนาะกลับมาแล้วบ่นต่อพระเจ้านะบุกกลับมาแล้วบ่นต่อพระเจ้า 하나님 없이 자기 계산으로 판단하다가 결국 그래서 가나안 땅에 들어가지 못하게 되는 사건이죠. เหตุผลก็คือพวกเขาตัดสินสถานการณ์ด้วยคำนวณของตัวเองโดยไม่มีพระเจ้าและผลก็คือพวกเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าในแผ่นดินนั้นนะ 하나님이 들어가라고 하셨을 때는 우리는 못 갑니다라고 했어요. เมื่อพระเจ้าตรัสว่าให้อิสราเอลจงเข้าไปในแผ่นดินคานาอันพวกเขากลับบอกว่าเราเข้าไปไม่ได้ 하나님이 가지 말라고 하셨을 때는 우리는 가겠습니다라고 말한 거예요.
แต่เมื่อพระเจ้าตรัสว่าอย่าเข้าไป พวกเขากลับบอกว่าเราจะเข้าไปนะฮะ 공통점이 무엇일까요? สิ่งที่เหมือนกันคืออะไร 항상 하나님을 빼고 생각했다는 겁니다. พวกเขาคิดและตัดสินใจโดยไม่มีพระเจ้าเสมอ 그래서 이 시편 90편 제목은 모세의 노래가 아니라 하나님의 사람 모세의 기도라는 거예요. เพราะเหตุนี้นะครับสดุดีบทที่ 90 จึงไม่ได้มีชื่อว่าบทเพลงของโมเสสแต่เป็นคำอธิษฐานของโมเสสคนของพระเจ้านะ 이 시는 그래서 찬송이라기보다는 하나님을 향한 강력한 기도예요. สดุดีบทนี้นะที่เราอ่านไปบทที่ 90 ไม่ใช่เป็นบทเพลงสรรเสริญนะ 하나님 없는 인생이 얼마나 헛된지 깨닫게 해달라는 기도예요. แต่เป็นคำอธิษฐานขอให้พระเจ้าช่วยให้เราตระหนักว่าชีวิตว่างเปล่า และไร้ความหมายเพียงใดเมื่อไม่มีพระเจ้านะ 여러분 하나님은 영원하시고요. 우리 인간은 보잘것 없습니다. พี่น้องทั้งหลายนะครับ พระเจ้าเป็นนิรันดร์และมนุษย์เป็นเพียงผู้เล็กน้อย 아멘. อาเมน 30절 말씀을 다시 한번 보겠습니다. 우리의 연수가 70이여 강간한 80이라도 그 연수의 자랑은 수고와 슬픔이요 신속하게 가니 우리가 날아가나이다. 라고 ให้เราดูข้อที่ 10 อีกครั้งหนึ่งเนาะที่เราอ่านไป อายุของเรานะยืนยาวถึง 70 ปีหรือ 80 ปี หากมีกำลังนะแต่ช่วงที่ดีที่สุดเป็นเพียงความเหน็ดเหนื่อย และความทุกข์เพราะมันผ่านไปอย่างรวดเร็ว และเราก็จากไปเนาะ 이 말씀은 2절부터 9절까지 내용을 압축한 말씀이에요. ข้อนี้เป็นการสรุปของสิ่งที่กล่าวไว้ในตั้งแต่ข้อที่ 2 ถึงข้อ 9 มาสรุปไว้ในข้อที่ 10 นะ 시편 90편 2절에서 9절까지는 두 가지 축이 있습니다. 첫 번째는 하나님은 영원하시다. 두 번째는 인간은 보잘것 없다예요. สดุดีบทที่ 90 ข้อ 2 ถึง 9 นั้นขึ้นอยู่บน2หลักการนะคือ2หลักการก็คือหลักการแรกก็คือ พระเจ้าเป็นนิรันดร์มนุษย์เป็นผู้เล็กน้อยพูดถึง2เรื่องนี้ 하나님은 영원부터 영원까지 하나님이시지만 인간은 흙으로 돌아가는 존재라는 거예요. ได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์การถึงนิรันดร์การแต่มนุษย์เป็นสิ่งที่ทรงสร้างกลับไปสู่ผงคลีนดินนะ 우리는 양적으로도 짧고 그리고 질적으로도 자랑할 것이 전혀 없어요. ฉะนั้นชีวิตของเราเนี่ยสร้างทางด้านระยะเวลาและในด้านคุณภาพ ก็มีสิ่งที่น่าโอ้อวดนิดหน่อยไม่มีอะไรมากนะ 우리가 자랑한다고 자랑해봤자 결국에는 수고와 슬픔뿐이라는 거예요. เช่นสิ่งที่เราเรียกว่าความสำเร็จเนาะก็จบลงเป็นเพียงความเหน็ดเหนื่อยและความทุกข์นะ 우리가 많이 듣는 말 중에 하나가 바로 고생 많이 하셨습니다. สิ่งที่เราได้ยินบ่อยๆคำหนึ่งก็คือว่าคุณทำงานหนักมากคำนี้เราได้ยินบ่อยมาก 일 끝나고 듣는 말도 고생하셨습니다. เมื่อทำงานเสร็จหรือผู้คนก็พูดว่าคุณลำบากมากคุณเหนื่อยมากนะ 뭐든 하고 나면 끝나는 말 우리에게 고생하셨습니다. ไม่ว่าเราจะทำอะไรเนาะบทสรุปก็คือคุณทำงานหนักนะ 세상에는요 기쁨도 있고 즐거움도 있습니다. แน่นอนนะฮะในชีวิตช่วงเวลาแห่งความยินดีและความสุข 하지만 기쁨의 시간보다 고생의 시간이 훨씬 더 많아요. แต่เมื่อเทียบกันแล้วเวลาของความทุกข์มีมากกว่าความสุขเนาะ 그래도 우리는 가끔 있는 위로, 가끔 있는 만족 때문에 살아가요. ถึงอย่างไรก็ตามนะเราก็ยังดำเนินชีวิตต่อ เพราะมีความสบายใจและความพอใจเป็นครั้งคราวไม่ใช่ทุกตลอดเวลาเนาะ 그런데 만약에 우리가 천국을 한 번이라도 볼 수 있다라면 이 땅에 미련 가질 사람은 아무도 없을 거예요. แต่อยากให้เราจินตนาการนะฮะลองจินตนาการว่าหากเราได้เห็นสวรรค์เพียงครั้งเดียวเนาะก็จะไม่มีใครอยากจะยึดติดบนโลกนี้อีกต่อไป ถ้าเราเห็นสวรรค์นะ 참아요? ใช่ไหมอาเมน 참아요? อาเมน 가. 11절은 질문으로 되어 있어요. 누가 주의 노여움의 능력을 알며 누가 주의 진노의 두려움을 알리리까? ในข้อที่4เขียนเป็นคำถามเนาะใครเล่าจะเข้าใจฤทธิ์แห่งพระพิโรธของพระองค์ พระพิโรธของพระองค์ยิ่งใหญ่เท่ากับความยำเกรงที่พระองค์ทรงสมควรได้รับ 이 질문의 대답은 분명해요. 아무도 모른다. คำตอบที่ชัดเจนก็คือว่า ไม่มีใครเข้าใจอย่างแท้จริงนะ
사람들이 왜 하나님 없이 살아갈까요? ทำไมผู้คนจึงดำเนินชีวิตโดยไม่มีพระเจ้า 왜 자기 중심으로 살아갈까요? ทำไมพวกเขาจึงดำเนินชีวิตโดยยึดตัวเองเป็นศูนย์กลาง 조수아 ทำไม หลายคนยึดตัวเองเป็นศูนย์กลางแล้วไม่มีพระโดยไม่มีพระเจ้า เพราะอะไร The sin 씨. 하나님의 진노가 얼마나 두려운지 모르기 때문에 เพราะว่าพวกเขาไม่รู้ว่าพระพิโรธของพระเจ้านั้นน่าเกรงกลัวขนาดไหนหรือเพียงใดนี่เป็นเหตุผลที่เขาไม่รู้ก็เลยไม่กลัวเนาะ 이스라엘 백성도 마찬가지였어요. ชาวอิสราเอลก็ไม่ต่างกันเนาะมีลักษณะแบบนี้ 출애굽의 은혜를 경험했어요. พวกเขาได้สัมผัสพระคุณแห่งการอพยพตลอดเวลาอพยพพระเจ้าสำแดงพระคุณมากมาย 아멘. อาเมน 하나짜 만나 ใช่ใช่ประทานมานาให้ 매출하게 낀 ใช่ 력하 ประทานมานาประทานเนื้อให้เขากินเนาะ 광야에서 약속보다 현실을 보기 시작하자마자 불평과 원망이 쏟아져 나왔어요. แต่เมื่อเริ่มมองความจริงแทนพระสัญญา เขาก็บ่นนะบ่นออกมาเนาะแทนที่จะเห็นพระคุณเนี่ยเขาก็บ่นออกมา 문제는 환경이 아니라 우리가 보는 시선이었던 거예요. ปัญหาก็ไม่ใช่สถานการณ์เนาะแต่เป็นจุดที่พวกเขามองนะเขามองมากกว่า 하나님의 약속을 볼 때는 믿음이 있었어요. เมื่อมองพระสัญญาเขาก็จะมีความเชื่อ 그러나 광야를 보기 시작하자 하나님은 시야에서 사라졌어요. แต่เมื่อเริ่มมองถิ่นธุรกันดารพระเจ้าก็หายไปจากสายตาของเขา 하나님이 더 이상 보이지 않을 때 기도는 사라지고 하나님에 대한 경외하는 마음도 사라지는 거예요. และเมื่อไม่เห็นพระเจ้าแล้วคำอธิษฐานของเขาก็หายไป 그래서 12절에 오늘 요청이 나옵니다. 우리에게 우리의 날 계수함을 가르치사 지혜로운 마음을 얻게 하소서. และความยำเกรงพระเจ้าก็หายไป เพราะฉะนั้นข้อที่12จึงเป็นคำขอร้องนะ พระเจ้าขอร้องอย่างนี้ ขอทรงสอนให้เรานักวางของเรา เพื่อเราจะได้มีใจแห่งปัญญานะ 나를 계수한다는 말은 단순히 나를 센다라는 뜻이 아닙니다. การนับวันของเราไม่ได้หมายถึงการนับจำนวนวันเท่านั้น 오늘은 두 가지 의미가 있는데 첫 번째는 이 시간이 짧음을 깨닫게 해주시고 두 번째는 저울에 달아보게 해달라는 거예요. ในภาษาต้นฉบับเนาะมีสองความหมายนะครับที่บอกว่านับวันของเราสอนให้เราหนึ่งก็คือสอนให้เราตระหนักว่าชีวิตสั้นเพียงใดสองก็คือสอนให้เราชั่งน้ำหนักชีวิตของเรานะ 그래서 이 말은 우리의 인생이 얼마나 짧은지 알게 하여 주옵소서. เก่าอีกในหนึ่งก็คือว่าเป็นคำอธิษฐานที่ว่าโปรดช่วยให้เรารู้ว่าชีวิตของเรานั้นสั้นเพียงใด 그리고 우리의 인생이 얼마나 가벼운지 혹은 얼마나 무거운지 판단하게 해달라는 기도예요. หรือพูดตรงๆก็คือโปรดช่วยให้เราแยกแยะว่าชีวิตของเรานั้นเบาและไร้ความหมายหรือหนักแน่นและมีคุณค่าเนาะ 여러분 우리가 열심히 사는 게 문제가 아닙니다. ฉะนั้นการใช้ชีวิตอย่างขยันไม่ใช่ปัญหานะ 문제는요 하나님 없이 열심히 사는 거예요. แต่ปัญหาคือการใช้ชีวิตอย่างขยันโดยไม่มีพระเจ้า 진짜 무게 있는 인생은요 하나님 앞에서 살아간다라는 거예요. ชีวิตที่มีน้ำหนักแท้จริงคือเวลาที่ใช้ชีวิตต่อหน้าพระเจ้าเนาะ 사랑하는 여러분 우리는 각자에게 주어진 시계를 들고 살아갑니다. พี่น้องที่รักนะครับ แต่ละคนใช้เวลาใช้ชีวิตพร้อมนาฬิกาของตัวเองนะ 얼마가 남아 있는지 아무도 모릅니다. ไม่มีใครรู้ว่าเหลือเวลาอีกเท่าไหร่ 그러나 분명한 것은 언젠가는 끝이 있다라는 거예요. แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนก็คือว่าวันหนึ่งมันจะสิ้นสุดและเราจะยืนอยู่ต่อหน้าพระเจ้า 그리고 그 끝난 인생을 가지고 하나님 앞에 서게 된다는 것이죠. เพื่อที่เราจะไม่เสียเวลาในวันนั้นนี่คือคำอธิษฐานที่เราต้องกล่าววันนี้ข้าแต่พระเจ้าโปรดสอนให้เรานักวางของเรานะ 그때 주님 앞에 섰을 때 후회하지 않게 해서 오늘 우리가 드려야 할 기도는 이거예요. 주여 우리의 날을 계수하게 하여 주옵소서. เวลานั้นไม่ได้ถูกมอบให้กับทุกคนในทุกวันนะ 모든 사람에게 날마다 시간이 주어지는 게 아니에요. ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครอายุน้อยหรืออายุมาก 나이가 많고
적다고 주어지는 것도 아니에요. เราเห็นการเสียชีวิตที่น่าเศร้าเกิดขึ้นรอบตัวเราทุกวันเนาะ 날마다 우리 주변에서 안타까운 죽음이 얼마나 많이 일어나고 있는지 모릅니다. เพราะเหตุนี้แหละเวลาที่เราได้รับนั้นจึงมีค่ามากที่สุดนะ 아티틸레오 핫야이 롱야 에스건 자. 티처 ใช่เราก็ได้ข่าวเนาะที่หาดใหญ่ที่แล้ว มีคนสติไม่ดีเนาะไปยิงผอ.แล้วผอ.ก็ตายแล้วนะ 푸야이 땡땡 마이로 ใช่เด็กๆก็ไม่รู้อะไรเนาะแต่มีคนที่สติไม่ดีก็มาก่อเหตุเนาะ 그러하기에 우리에게 주어진 이 시간이 너무나도 소중합니다. ฉะนั้นเวลานี้เป็นเวลาที่เวลาที่เราได้รับนั้นเป็นเวลาที่มีค่ามาก 여기에는 아주 어린 아이 우리 그레이스부터 어른까지 우리 아짠성까지 있습니다. ในหมู่พวกเราหรือในคริสตจักรของเราเนาะเราก็มีทั้งเด็กและก็มีผู้ใหญ่อยู่ที่นี่ 누가 먼저 죽음을 맞이할지 아무도 몰라요. แต่เราไม่รู้ว่าใครจะเผชิญความตายก่อนนะ 그래서 하나님께서 새롭게 주신 이 시간 속에서 헛되이 흘러보내는 인생이 되어서는 안 돼요. ดังนั้นด้วยเวลาที่พระเจ้าประทานใหม่เราต้องไม่ใช้ชีวิตอย่างสูญเปล่าเนาะ 하나님 앞에서 무게 있는 가치를 남기는 지혜로운 인생이 되어야 한답니다. เราต้องเป็นคนที่มีปัญญาที่ทิ้งคุณค่าอำนาจแน่งและมีความหมายไว้ต่อหน้าพระเจ้า 아멘아. อาเมน 아멘. อาเมน 에베소서 5장 16절에 이렇게 말합니다. 세월을 아끼라 때가 악하니라. เอเฟซัสบทที่5ข้อ16กล่าวไว้อย่างนี้นะจงใช้โอกาสทุกอย่างให้เกิดประโยชน์เพราะว่าวางเวลานั้นชั่วร้าย 세월을 아끼라는 것은 단순히 아껴 쓰라는 말이 아닙니다. ที่นี่มีคำหนึ่งบอกว่าการถ่ายเวลาหรือการใช้เวลาไม่ได้หมายถึงการใช้เวลาอย่าประหยัดเท่านั้นนะ 우리에게 주어진 시간의 기회를 놓지 말라는 거예요. แต่มีความหมายว่าไม่ให้พลาดโอกาสที่ได้รับภายในเวลาที่เรามีเนาะ 아멘. อาเมน 감사한 것은 아직 여러분들에게는 하나님께서 기회를 주고 계시다라는 거예요. สิ่งที่เราควรขอบคุณพระเจ้าคือว่าพระเจ้ายังคงให้โอกาสแก่เราอยู่นะ 그러하게 우리가 지금 여기에 있을 수 있는 거예요. นั่นคือเหตุผลที่เราสามารถอยู่ที่นี่ถึงวันนี้ 조수아, 아유 타올라이, 아유 타올라이, 19, 아짠 10, 39, 39 그러니까 찬스, เปลี่ยน 야 เปลี่ยนอายุ BM이 조수아 여여, ให้อยู่ชัวอายุมากแล้วก็อาจารย์อายุน้อยเอาไหม 그래서 사랑하는 우리에게 주어진 시간들을 헛되이 쓰지 맙시다. ฉะนั้นใจอยากจะบอกพี่น้องที่รักว่าอย่าให้เวลาที่เราได้รับนั้นสูญเปล่าเนาะ 매 순간순간마다 하나님을 바라봅시다. ในทุกช่วงเวลาให้เราจับจ้องไปที่พระเจ้า 아멘. อาเมน 매 시간 예수 그리스도의 십자가의 은혜를 기억합시다. ในทุกชั่วโมงให้เราระลึกถึงพระคุณแห่งการเขนของพระเยซู 아멘. อาเมน 그리고 매일의 삶 속에서 성령님의 도움을 구합시다. และในชีวิตประจำวันให้เราแสวงหาความช่วยเหลือจากพระวิญญาณบริสุทธิ์อาเมนไหม 아멘마이. อาเมน 우리 함께 도액간 아티탐 하기로 합니다. ให้เราอธิษฐานร่วมกันเนาะ 아멘. อาเมน 우리 예수 쌈 아프 아티탐. พระเยซูร้อง3 ครั้งแล้วก็อธิษฐานร่วมกันนะ 프라예수 할렐루야 하나님 아버지 พระบิดา 감사합니다. เจ้าเราขอบคุณ 우리들에게 สำหรับเช้า 하나님의 วันนี้ 은혜를 체험하고 주님과 함께 나아가기를 พระ 소망합니다. บิดาเจ้าเราขอบ 우리에게 คุณพระ 주어진 เจ้า 그 สำหรับ 시간 속에서 วางเวลาและโอกาสที่พระเจ้าประทานให้กับเราทุกวันนั้นวางเวลาและ 우리에게 โอกาสนั้น 주어진 มี 시간 ค่ามากสำหรับชี 속에서 วิตของ 주님을 เรา 정말 พระบิ 만나기를 ดาเจ้าเราขอให้รู้ว่า 소망합니다. เวลาที่พระเจ้าให้กับเราแต่ละคนนั้นไม่เหมือนกัน 주님과 함께 하시고 주님을 바라보게 하시며 하나님께서 우리에게 좋은 ขอให้เราทุกคนที่ตระหนักเวลาที่พระองค์ให้กับเราเราจะใช้เวลาที่พระองค์ให้นั้นอย่างมีคุณค่าคนที่เป็นนักศึกษาก็ใช้เวลาอย่างมีคุณค่าที่จะศึกษาเราเรียนคนที่เป็นผู้รับใช้ก็จะศึกษาประกาศความรู้อย่างมีคุณค่าพระบิดาเจ้าเวลาของพระองค์นั้นมีค่ามากพระบิดา
จะใช้เวลาเพื่อพระองค์พระบิดาเจ้าพระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่พระองค์นั้นเป็นพระเจ้าที่รักเราพระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระคำของพระองค์ในวันนี้ที่ได้เตือนจิตใจชีวิตของเราพระบิดาเจ้าเราขอให้รู้ว่าเวลาที่พระเจ้าให้น้ำเพื่อพระองค์พระบิดาเจ้ามีชีวิตอยู่เพื่อพระองค์ถวายเกียรติแด่พระองค์ 역사하시고 우리 함께하여 เจ้าอวยพ 주시옵소서. รเราทุกคนด้วยอธิษฐานในพระนามพระเจ้าอาเมน 사랑하는 주님, 우리에게 매일의 삶을 허락하여 주시니 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าผู้เป็นที่รักขอบพระคุณที่พระองค์ประทานทุกวันแห่งชีวิตแก่เรา 우리의 인생이 얼마나 짧은지 또한 하나님 앞에서 얼마나 가치 있는지 깨닫게 하여 주시옵소서. โปรดสอนให้เราตระหนักว่าชีวิตสั้นเพียงใดและมีคุณค่าต่อพระองค์เพียงใด 새롭게 해주신 이 한 해 헛되이 흘러보내지 않고 하나님을 기쁘시게 하는 풍성한 열매를 남기게 하여 주옵소서. ในปีใหม่นี้ที่พระองค์ประทานขออย่าให้เราสูญเปล่า แต่ให้เราเกิดผลที่มีน้ำหนัก และเป็นที่พอพระทัยพระองค์ 아티탄 파라남 나이 파라남 파라 예수 자 크리켓 아멘 อาเมน 아멘 อาเมน